เจ้าอัพเซอร์ทอมมาเนี่ยมันงอมให้นำมาตามอย่างนั้นมาแต่แล้วยังพอกัดอัดเบี้ยจนมันทัศน์เบี้ยกับพอลืมอัดแล้วปื้นน่ะสะอาดมาก